กลับมาพบกับ Kiss Cooking อีกครั้งค่ะวันนี้มีเมนูอาหารว่างมาฝากใครที่ชอบชีสรับรองว่าต้องถูกใจเมนูนี้แน่นอนไปทำปอเปี๊ยะแฮมชีสพร้อมๆกันเลยค่ะวางแผ่นแป้งปอเปี๊ยะไว้ในจานจากนั้นก็วางแฮมลงไปค่ะตบท้ายด้วยชีสค่ะทีนี้ก็ม้วนเป็นแท่งกลมๆได้เลยนะคะในขั้นตอนนี้บ้านไหนที่มีน้องเล็กๆนะคะสามารถให้น้องมาช่วยฝึกม้วนได้เป็นการฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือที่ดีด้วยนะคะพอม้วนปอเปี๊ยะเสร็จแล้วนะคะทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทอดแล้วตั้งน้ำมันแล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงพอน้ำมันร้อนนะคะก็จับปอเปี๊ยะหย่อนลงไปทอดได้เลยค่ะทอดจนเป็นสีเหลืองประมาณนี้นะคะแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันค่ะทอดจนเป็นสีเหลืองประมาณนี้นะคะก็ตักขึ้นพักให้เสด็จน้ำมันแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะฝึกทำอาหารง่ายๆสไตล์เด็กเข้าครัวกับ Kiss Cooking นะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ